วันนี้คิสคุกกิ้งมีเมนูจากขนมปังสุดฮิตอย่างฮันนี่โทสต์มาฝากกันค่ะที่สำคัญสูตรนี้เราจะนำขนมปังไปปิ้งในกระทะซึ่งง่ายมากๆน้องๆหนูๆทำตามได้แน่นอนไปทำพร้อมๆกันเลยค่ะเริ่มแรกนะคะเราจะหั่นขนมปังเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าแบบนี้ค่ะจากนั้นเราก็นำขนมปังนะคะไปปิ้งในกระทะที่เราทาเนยเอาไว้ปิ้งจนรู้สึกว่ามีกลิ่นหอมนะคะก็กลับด้านค่ะขนมปังก็จะเหลืองๆน่ารับประทานแบบนี้พอปิ้งจนขนมปังทั้งสองด้านเหลืองหอมนะคะก็ตักขึ้นได้เลยทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนการเสิร์ฟและตกแต่งแล้วค่ะราดน้ำผึ้งลงไปบนขนมปังให้ชุ่มเลยนะคะแล้วก็ตกแต่งด้วยมัชเมลโล่แล้วก็ขนมต่างๆตามชอบได้เลยโรยผงโกโก้หรือน้ำตาลไอซิ่งเพิ่มความสวยงามสักเล็กน้อยค่ะเสร็จ
ร็จแล้วก็เสิร์ฟพร้อมไอศกรีมรสโปรดแล้วก็วิปปิ้งครีมแค่นี้ก็อร่อยเลิศแล้วล่ะค่ะครั้งหน้า Kiss Cooking จะมีเมนูไหนมาฝากนะคะ กด Subscribe Kiss Kitchen เอาไว้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ